มีเยอะมากเลยสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้นี่เรากะมายิงนกในกะมายิงกระรอกแต่มื้อนี้นี่กะเอาทั้งสูงยางมาเลยเนาะเอาหน้าไม้แล้วก็เอาปืนเก็บมาตอนประมาณ4 โมง8 โมงหา4 โมงนี่กะเรากับยิงนกลงกินน้ำหรือมาอักน้ำเนาะใส่หน้าไม้ยิงนะเวลา4 โมงขึ้นไปนี่เรากะสิไปยิงกระรอกกินผลไม้เนาะเดี๋ยวนี้เรากะมาเข้าบนเฝ้าแล้วมีแต่ไปเกี่ยมบนเฝ้านะเริ่มสร้างบนเฝ้าเลยเนาะนี่ถือว่าหมูป่านี่กะมาไม่แบบนี้เลยเนาะเขาจะอยู่นี่เฝ้ายิงนกเนาะถ้าโชคดีนี่กะน่าจะมีหมูป่ามาเนาะถ้าโชคดีนี่กะมีหมูป่ามาก็ได้ยิงเนาะที่ถ้าบ่โชคดีนี่กะยิงนกเอานะกะเสร็จถือว่าบ่ได้ยิงเนาะเสียได้สุดเมื่อกี้นี่กะเห็นนกเขาตัวนึงนะบินมานะคิดว่าจะลงแต่บ่ลงเมื่อกี้ก็เห็นบินมาตรงนี้เนาะบนนี้เนาะคิดว่าจะลงมาแต่บ่ลงก็เลยบ่ได้ยิงเนาะก็เดี๋ยวนี้นี่ก็จะฮอด4 โมงแล้วเขาก็บ่เฝ้าแล้วไปยิงกระรอกเนาะมื้อนี้นี่นกนี่ก็ถือว่าบ่ได้เนาะก็เดี๋ยวนี้นี่เขาสิมาเฝ้ามักไม้ตัวนี้เนาะนี่ก็มีการรอกินอยู่เนาะกินประมาณ1 หรือ 2 ตัวเนาะนี่กระรอกแก้มแดงแล้วก็กระรอกท้องแดงนี่มักกินที่สุดเลยเนาะกะบ่สูงบันไดเนาะกะกินไม่ไหม้เลยเนาะก็บ่สูงเนาะประมาณนี้แหละกระรอกมาในการจะมาตรงนี้มาเนาะขึ้นไม้ไผ่ตัวนี้มาเลยก็ขึ้นบนนี้เนาะเฮ้ยอีกฝั่งหนึ่งนี่จะเป็นบนนี้เนาะ
ผู้หญิงเป็นกระเล่นกระแตน้อยนะกระแตกระเล่นผู้หญิงนะถ้ากระลอกมาว่ากระแตน้อยนะพี่น้องนกยันกายยิงนกตัวนึงตกลงไปแล้วได้พี่น้องเนาะไปเก็บนำกันเนาะเมื่อกี้นี่ไก่เนาะเอาถ่ายบ่ได้เนาะถ่ายบ่ได้เนาะไปเก็บนำกันเนาะนี่จำแล้วนี่ตัวนี้ก็ใหญ่เนาะตัวนี้ก็ใหญ่ซ้ำนกเขาเลยเนาะนี่ตัวใหญ่มากเลยเนาะเด้อพี่น้องต้นนี้จะเป็นมะกอเนาะมะกอที่เขาเอาไปตำมะฮุงหรือว่าตำส้มเขาเนาะกินเนาะเดี๋ยวเอาไปเก็บนำกันเนาะเก็บแล้วก็เอากลับบ้านไปตำมะฮุงหรือว่าตำส้มมันกินแล้วก็ไปตำเจียวตำมะเพ็ดแบบนี้เนาะใส่แล้วก็แซ่บที่สุดเลยเนาะตัวนี้เจอแล้วนิดหนึ่งนี่น่าจะมีไหลอยู่เนาะเพราะว่าเขาบึงต้นแล้วก็ใหญ่แล้วก็เดี๋ยวให้มีเยอะมากเลยเนาะน่าจะมีไหลอยู่เนาะมีเยอะมากเลยเอาสำนี้ก็พอแล้วเด้อพี่น้องแบบเอาสำนี้สิเนาะก็มีหลายอยู่เนาะเอาแค่นี้ก็พอแล้วมกค่อยมาเอาใหม่เนาะเพราะว่ายังหลายอยู่เนาะใส่ถุงมื้อนี้ก็ยิงบ่ได้น้องยิงบ่ได้นกลงอักน้ำแล้วก็กระรอกก็ว่าเป็นยังเนาะก็ได้นกตัวนี้แล้วเนาะนกตัวนี้นี่ก็ใหญ่เนาะซ้ำนกเขาเลยเนาะ
ได้ทั้งนกแล้วก็ทั้งมะกอตัวนี้นี่ถือว่าสุดยอดแล้วนี่นะตัวนี้นี่เอากับเฮือนไปแล้วก็ไปตำเจียวตำมะเพ็ดตำเจียวแล้วก็ใส่ไปแซ่บที่สุดเจียวมะกอนี่ส่วนหลายในคนลาวแล้วก็ภาคอีสานนี่เขามักกินเนาะเจียวมะกอนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว